เราเจอสัตว์อื่นที่ไม่ใช่แมวจงบอกตัวเองเสมอว่าไม่กดดูอย่างเดียวดูหน้ามันดิโอ้โหดูมันทำไม่กดดูอย่างเดียวโดยเฉพาะแรคคูนเราจ้องพูดว่าไม่กดดูอย่างเดียวโอ้โหเลียก็แล้วจ้ะไม่โดนหลอกห้ามโดนหลอกไม่กดดูอย่างเดียวไม่กดดูอย่างเดียวโอ้โหดูเขานอนเฝ้าไปเลยจ้าเฝ้าไปเลยไม่กดล็อก